สวัสดีครับผมสำหรับ EP นี้นั้นเรามาทำรูปแบบ Heffer Cycle กันดีกว่าครับเป็นแบบนี้นะครับผมว่าแล้วเราก็เริ่มทำกันเลยครับเริ่มแรกเราก็สร้างวงกลมขึ้นมาก่อนไปที่เครื่องมือสร้างวงกลมขึ้นมาครับปรับขนาดนั้นก็แล้วแต่เราชอบเลยนะครับว่าเราจะเอาขนาดสีด้านในเนี่ยเราจะใช้สีเป็นแบบ Radial นะครับผม Radial แบบ Liner เนี่ยนะครับ ส่วนเส้นสโตรกนั้นไม่ใช้นะครับก็ใช้ได้เลยครับผมจากสร้างวงกลมมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทำการ Copy วงกลมขึ้นมาอีกรูปหนึ่งที่ Edit นะครับไปที่ Copy Edit อีกครั้งหนึ่งปาด In Font นะครับเพื่อให้วงกลมใหม่เนี่ยอยู่ตรงเดิมเลยนะครับทำการย่อวงกลมใหม่นี้ลงมานะครับที่ว่าเราจะได้ขนาดไหนนะครับ เปลี่ยนเป็นสีขาวครับงั้นก็ไปที่ Edit ไปที่ผ่าน Import นะครับผมเพื่อฟังผมหนึ่งคราวนี้ก็คลิกขวานะครับเลือก Align ก็ Send Backward นะครับเพื่อจะให้วงกลมนี้เลื่อนไปอยู่หลังวงกลมสีขาวนะครับผมจากนั้นการย่อวงกลมใหม่นี้ที่สร้างขึ้นมานะครับที่ขอบนอกสุดอยู่ติดกับขอบนอกสุดของขาว ต่อไปที่วงกลมใหญ่อันล่างสุดไปที่ Gradient นี้นะครับปรับองศาของ Gradient เขาอยู่ที่-45นะครับผมส่วนกลม Gradient เล็กด้านในเนี่ยก็ปรับองศาเป็นที่45องศาเท่านี้รูปวงกลมแบบ Chamfer ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต้องการเปลี่ยนสีเนี่ยก็สามารถได้เช่นกันเปลี่ยนเป็นสีแดงนี้ดูนะครับที่ Gradient นี่นะครับเลือก Type เป็น Liner Radial นี้อยู่ที่-45ด้านในก็เช่นกันด้านในเนี่ยก็จะเป็น45ข้ามกับด้านเรียบร้อยครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้หากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้านั้นมาทำรูปอะไรนั้นฝากติดตามด้วยแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ